สวัสดีครับผมเจษฎาพรสุนานนท์รหัส553334012033-1นะครับผมจะมาทำงานนะครับต่อมาก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับแล้วก็ตั้งค่า reference point นะครับให้อยู่ในโหมดเปิดแมนนวล F7 เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งนะครับโปรแกรมไม่เต็ม F7 ก็ Enter เพื่อเป็น Circle Start นะครับแล้วเราก็จะเขียนโปรแกรมครับกด F1 แล้วก็ F4 ไป Edit Mode แล้วก็จะตั้งชื่อไฟล์งานก่อนนะครับก็เป็น O 55-3ครับแล้วก็ Enter ไปครับได้เนี่ยแบบนึงครับแล้วก็ New นะครับแล้วก็จะเริ่มมาอันนี้ก็คือ New แล้วนะครับแล้วก็ไปที่โปรแกรมครับเราก็จะเริ่มบรรทัดที่1เลยนะครับแล้วก็พิมพ์ n 000นะครับเป็นบรรทัดที่1แล้วก็พิมพ์ย้าย0มาก่อนก็เป็น g 54ย้ายจุดมาที่จุด A นะครับG 54เหมือนเดิมมานะครับต่อมาก็เป็นบรรทัดที่2ครับก็เป็น G 92อะไรนี่เฮ้ยแบบนึงนะครับ0010ต่อมาเราก็จะเป็นบรรทัดที่2แล้วนะครับก็พิมพ์ G พิมพ์92เข้าไปZ 55จุดกำหนดระยะทางการย้ายศูนย์บรรทัดที่5ต่อมาก็บรรทัดที่3นะครับก็พิมพ์ G 59ย้ายศูนย์จาก A ไป W ตามระยะทางบรรทัดที่5มาที่3
ก็พิมพ์ t 020202002เครื่องมือตัดที่มีตำแหน่งอยู่ที่อุปกรณ์ลำเลียงเครื่องมือตัดตำแหน่งที่2และจะนำข้อมูลมาที่2บันทึกตารางตัดเครื่องมือตัดมาใช้คำนวณการเคลื่อนที่นะครับสำหรับบรรทัดนี้ต่อมาก็บรรทัดต่อมาก็จะเป็น M03 นะครับS300 D96 F80 D95 M08 แป๊บหนึ่งนะครับ F80 F80 D95 M08 ต่อมาก็เป็น M03 ครับจะสั่งให้เพาหลักของเครื่องจักรหมุนตามเข็มอันนี้ก็คืออธิบาย M03 ก่อนนะครับ M03 จะสั่งให้เพาหลักของเครื่องจักรหมุนตามเข็ม S300 คือค่าความเร็วของเพาหลัก G96 หน่วยรอบต่อนาทีโปรแกรมคิดความเร็วตัดคงที่ครับ F80 คือค่าอัตราป้อน80ไมครอน G96 อัตราป้อนเป็นไมโครเมตรต่อรอบแล้วก็ M08 ก็เปิดน้ำหล่อเย็นนะครับแล้วก็เราก็จะมาบรรทัดต่อมาเริ่มด้วย G00 x 56.5 z 0เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยอัตราป้อนสูงสุดมาตำแหน่งที่โตกว่าชิ้นงานเพื่อเตรียมปาดหน้านะครับบรรทัดต่อมาเราก็จะเริ่มด้วย G01 x ลบ1ลบ1 G01 x ลบ1เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยอัตราป้อนที่กำหนดเพื่อปาดหน้าชิ้นงานบรรทัดต่อมา
ก็ z1 เคลื่อนที่ออกถ้าต่อมา g00 เคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดมาตำแหน่งที่กึ่งปอกคือ x 56.5 s 180 f 100ปรับค่าความเร็วรอบและอัตราป้อนกลับต่อมา d84 คือกึ่งปอกกึ่งปาดหน้าและกึ่งปอกครบวัฏจักรแล้วต่อมาก็ป้อนค่า x เข้าไปนะครับ84 x 42 d84 x 42 z ลบ23แล้วก็ d 3,500 d 0 500 d 2 300 p 2 ลบ6 p 2 ลบ6นะครับไม่ใช่ 0.06 p 2 ลบ6ก็คือขนาดความยาวเรียวตามแกน z นะครับ p 2เนี่ยพอเสร็จแล้วเราก็มาบรรทัดต่อมาเลยครับข้อที่11ก็กำหนดอัตราป้อนใหม่ก็คือ g00 แล้วก็ x 42.5 ไปยังตำแหน่งกึ่งปอกที่ตำแหน่งที่2ในครั้งที่2นะครับ 42.5 โอเคแล้วก็บรรทัดต่อมาเลข30 z ลบ17 d 3,500 d 0 500 d 2 300 d 0 500 d 2 300 p 2 ลบ1บรรทัดต่อมาเลยนะครับอัตราป้อนสูงสุดมายังครั้งที่3ใหม่นะครับคือ g00
มาตำแหน่ง x 30.5ทำให้ 0.5 x 30.5 โอเคต่อมาก็กำหนด d ใหม่นะครับ4 x 26 z ลบ17ลบ17 d 3,500d 0 500ดี2 300แล้วก็ไปบรรทัดต่อมาเลยนะครับแล้วก็ใส่ S ก่อน S 300 F 80ปรับค่าความเร็วรอบและอัตราป้อนเพื่อกินละเอียดนะครับในบรรทัดนี้แล้วก็บรรทัดต่อมาครับกำหนดอัตราป้อนใหม่สูงสุดนะครับ G00 แล้วก็ x 23เสร็จบรรทัดนี้ครับ x 23โอเคมาบรรทัดที่17กำหนดการชดเชยรัศมีเครื่องมือตัดนะครับก็คือ G42มาเชิญเชยที่ T0202 อยู่นะครับนี่คือแล้วว่าบรรทัดต่อมา T01 Z 0เคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งก่อนลบคมนะครับต่อมาครับนะ9 U 1.5 U 1.5 Bill ลบ 1.5 ลบคมนะครับ U คือระยะทางที่ยึดจากตำแหน่งบรรทัดก่อนลบคมในแนวแกน x W คือระยะที่ยึดบรรทัดก่อนหน้าในแนวแกน z นะครับ W นี่พอเสร็จก็ไปบรรทัดต่อไปเลยนะครับเริ่มต้นด้วย z ลบ17นะครับกินละเอียดตามแบบนะครับต่อมาก็กำหนด x ก่อนเลย x 30นี่คือกินละเอียดตามแบบนะครับ x 30โอเค22ก็คือ G03 x 42 z ลบ23 T03 x 42x 42นะครับแต่คิวพิมพ์ผิดx 42 z ลบ23 x 42 z ลบ23แล้วก็
i 0 k ลบ6นะครับi 0 k ลบ6เราเสร็จบรรทัดนี้นะครับต่อมาบรรทัด23กำหนด t ก่อนเลย t 02ก็คือเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งตามนาฬิกานะครับเนี่ยครับแล้วก็พอ t 02ก็เป็น x 54z ลบ29 i 6 k 0นะครับต่อมาก็กำหนดค่า g กันเลยนะครับ g 01 u 1 w ลบ1 w ลบ1ลบคมตามแบบนะครับอันนี้มาทัด25 t 01 z ลบ40กินละเอียดตามแบบครับต่อมาโน้ต g 02 x 56 z ลบ50 i z ลบ50 i 9.434 k ลบ5 x 56เมื่อกี้ผมพิมพ์ซ้ำนะครับกำหนดค่าโอเคแล้วก็บรรทัดต่อไปเลยครับกำหนด g ก่อนเลย x t 01นะครับก็คือให้เคลื่อนที่ออกจากงานแล้วนะครับ57 x 1 57 g 40ยกเลิกการชดเชยรัศมีของเครื่องมือตัดครับบรรทัดนี้29นะครับกำหนด g ใหม่ก็คือกำหนดอัตราป้อนสูงสุดเข้าไปนะครับที่ตำแหน่งนี้ x 70 z ลบ13 z ลบ13โอเคที่30กำหนด t ใหม่ครับเรียกเครื่องมือตัดหมายเลข4S 1,500
D97 F F50 ปรับค่าความเร็วรอบและอัตราบอนเพื่อสอรองนะครับโอเค2กำหนด G ใหม่อัตราบอนสูงสุดไปยังตำแหน่งที่ x 30.5 นี่นะครับกำหนด G ใหม่ D86 x 23 z 17 D3 500 D4 20 D5 4,000ความกว้างของเครื่องมือตัดเนี่ยครับที่34กำหนดอัตราป้อนสูงสุดใหม่ครับที่00ที่ตำแหน่ง x 70 z 2.5เรียกเครื่องมือตัดออกมาใหม่ครับบรรทัดที่35เครื่องมือตัดหมายเลข6ครับ06โอเคคือปรับค่าความเร็วรอบนะครับกำหนดอัตราป้อนใหม่เป็นสูงสุดมายังตำแหน่งที่ x 28.5 ครับD85 F 26 Z 13 D 35 D 76 D 45 D 560 D 69 119 F 1,500 P 2ลบ 2.5 2.5 ลบ 2.5 โอเคที่39นะครับกำหนดอัตราป้อนใหม่ที่สูงสุดใหม่นะครับ G00 ที่ตำแหน่ง x 0นะครับ z 50 ครับไปตำแหน่งนี้แล้วก็เรียกเครื่องมือตัดหมายเลข1ออกมานะครับ
50บอกว่าความเร็วรอบและอัตราป้อนนะครับเพื่อเจาะนำศูนย์ป้อนด้วยอัตราความเร็วรอบสูงสุดนะครับอย่างนี้เตรียมเจาะนำศูนย์นะครับป้อนเส้นตรง-5 T00 50อันนี้ก็เราเลือกเครื่องมือตัดออกมาใหม่นะครับเรียกหมายเลข3ออกมาแล้วก็ปรับตั้งค่าความเร็วและอัตราป้อนนะครับ1,500 f 80อัตราป้อนกดหมายครับ T00 Z1 หมด G88 Z-29 D3 1,000 10,000นะครับ50 D4 20 D6 1,000ที่49นะครับก็เคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดเพื่อเปลี่ยนเครื่องมือนะครับเพิ่ม G00 Z 50นะครับแล้วต่อมาเราก็จะเรียกเครื่องมือหมายเลข3ออกมานะครับไม่ใช่หมายเลข5นะครับที่นะครับวันเตรียมเจาะแล้วนะครับ-29 D3 10,000 D6 1,000 D4 20 D5 50
ำหนดอัตราป้อนใหม่ครับสูงสุดมาเก็บเครื่องมือครับเก็บเครื่องมือพิมพ์ที่ศูนย์นะครับพิมพ์ผิดเลยที่54ที่53ที่569ปิดน้ำหล่อเย็นครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วก็พิมพ์ M30 ครับสิ้นสุดของโปรแกรมนี้นะครับมันก็จะขึ้น complete แล้วนะครับต่อมาเราก็จะมารันนะครับกด F1 ครับแล้วก็ F3 F4 ก็จะเซตค่านะครับรูปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับต่อมาเราก็มาครับใบมีดก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วต่อมาเรามา simulation นะครับก็คือนี่ครับแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ก็คือใบมีดก็จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็กด F4 ก่อนครับเราก็จะมา simulation นะครับ
3D View ครับก็ F7 เลยนะครับมันก็จะแบบนี้นะครับการ Simulation เป็นการสิ้นสุดการทำงานนะครับรายงานก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอสวัสดีครับ